วัสดีครับผมป้องนะครับวันนี้เรามากางเต็นท์กันที่ระยองนะครับที่สวนวังแก้วหนึ่งในลานกางเต็นท์ริมทะเลที่ผมชอบมากๆเลยนะครับตอนนี้เรามาถึงยังไม่8โมงเลยครับประมาณ7:40นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่กางเต็นท์กันก่อนนี่ขนาดผมมาเช้ามากแล้วนะครับแล้วก็เป็นวันเสาร์นะครับมีคนมากางเต็มเลยเดี๋ยวเราไปหาดูมุมลงก่อนเลยดีกว่านะครับก็คือเขาอนุญาตให้เข้ามากางก่อนได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไปลงทะเบียนนะครับก็เดี๋ยวผมค่อยรีวิวร้านอีกทีแล้วกันเนาะ
โอ้ยครับกางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมรีบรีวิวลานก่อนเพราะว่าวันนี้คนมาเยอะเรามาดูเต็นท์เราก่อนเลยว่าเรากางตรงไหนนี่นะครับก็คือผมเลือกกางใต้ต้นไม้ต้นนี้นี่ผมไม่ได้มาสวนวังแก้วแบบปีกว่าๆนะเป็นหนึ่งในที่ที่ผมชอบมากเลยสำหรับการลานที่แบบว่าริมทะเลนะครับอันนี้คือถ้าใกล้กรุงเทพดีสุดก็ต้องบอกว่าที่นี่ถูกต้องแน่นอนนะครับนี่วิวก็คือตามนี้เลยนะครับกางติดแบบนี้แล้วเราก็อยู่ตรงนี้เลยผมไม่ได้กางทาบนะครับเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยมันมีร่มเราก็คือต้นไม้ต้นเนี้ยใบมันแน่นมากอะคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็นั่งอยู่ได้แบบค่อนข้างสบายๆแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราอะก็มีต้นไม้ต้นนี้นะครับผมเข้าใจว่าเดี๋ยวพอช่วงบ่ายๆอะแดดมันจะลงมาทางนี้ร่มไม้ทางเนี้ยก็จะเข้ามาที่เต็นท์เราเหมือนกันก็เลยคิดว่าโอเคอ่ะจากเต็นท์ผมนะครับไปห้องน้ำตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางไม่ใช่กึ่งกลางจุดปลายสุดนะครับของจุดกลางเต็นท์ก็คือถ้าขับเข้ามาเนี่ยมันจะมีไอ้เวิร์กเนี้ยเป็นเวิร์กผมพาเดินดูเวิร์กแล้วกันสำหรับผมเวิร์กเนี้ยเป็นเวิร์กที่สวยที่สุดเลยนะครับในนี้แล้วแต่ว่าคนชอบแนวไหนนะครับก็คือสามารถเข้ามากางได้แบบตั้งแต่มุมนี้เลยนะครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบว่าสงบเงียบที่สุดแต่ว่าจะไม่มีหาดนะครับก็คือเขาจะเป็นแบบเป็นน้ำแบบนี้แต่ก็สวยนะก็สวยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตรงที่ผมกางเนี่ยจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบหาดส่วนตัวเพราะว่ามันจะเป็นหลืบหินนะครับน้ำทะเลที่นี่ใสมากก็ขึ้นอยู่กับฤดูนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นช่วงปลายปีต้นปีก็คือต้นปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังใสอยู่เดี๋ยวบ่ายๆผมไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งก็ทวนนะครับเต็นท์ผมอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มาทางนี้นะครับก็คือห้องน้ำเดินมาห้องน้ำเนี่ยไม่ไกลเลยนะครับแป๊บเดียวก็ถึงข้อเสียของการที่เข้ามาอยู่จุดในสุดของจุดกลางเต็นท์ของสวนวังแก้วนะครับก็คือห้องน้ำเนี่ยน้อยอันนี้เนี่ยคือสร้างเพิ่มแล้วนะครับแต่ก็ยังถือว่าน้อยสำหรับคนที่เข้ามากางแถวนี้นะครับเขาจะมีห้องน้ำ2 ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องอาบน้ำมีคนอยู่เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้ามาตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำหญิงนะครับ2 ห้องแล้วก็มีห้องน้ำชายอันนี้จะเป็นห้องน้ำแรกที่เขามีข้างในก็เป็นโถปัสสาวะนะครับแล้วก็มีห้องสุขาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าตรงเนี้ยถ้าของผู้ชายเนี่ยก็จะมีสุขาด้านละอันนะครับแล้วก็มีห้องน้ำด้านละอันด้านนี้ก็คือจุดล้างจานนะครับใกล้ๆเดินต่อออกมาก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ที่เยอะแยะหนึ่งในจุดเด่นของสวนบางแก้วนะสำหรับผมเลยก็คือจุดกางเต็นท์เขาร่มรื่นนะครับเนี่ยดูสิต้นไม้เยอะเลยนะครับแล้วก็กลางริมหาดเนี่ยเป็นบริเวณกลางริมหาดที่เยอะมากๆเนี่ยดูสิเนี่ยโอ้แล้วก็มาผมพาเดินลงไปดูเลยได้เห็นม่อนเยอะจริงๆนี่นะครับเราพาเดินลงมาที่ทะเลเลยเนี่ยสวยมากนะครับก็กางไปได้
ถึงสุดนู่นนี่คือไอ้ที่เห็นออกมาตรงนี้นี่คือยังไม่สุดนะก็คือข้ามไปก็มีอีกแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นห้องน้ำก็คือถ้าเกิดกางเต็นท์ในส่วนที่แบบขับรถเข้ามาแล้วก็จะกางเลยเนี่ยก็ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นห้องน้ำใหญ่นะครับแดดร้อนมากขอเดินเข้าไปหลบในร่มก่อนนะครับที่นี่ข้อดีอย่างก็คือสามารถใช้แอร์ได้นะครับสำหรับผมเนี่ยถ้ามากางเต็นท์นะครับริมทะเลเนี่ยเรื่องใช้แอร์ได้นี่ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่ากลางวันเนี่ยใช่มันมีลมดีนะครับแต่กลางคืนเนี่ยมันจะไม่มีลมนะครับมันจะร้อนมากๆเลยเมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนแต่แกตอนมาถึงก็คุยกับคนที่เขาอยู่ก่อนเมื่อคืนนะครับเขากำลังเก็บเต็นท์อยู่เขาบอกลมดีมากเลยพี่ไปจนถึงเย็นๆเลยพอกลางคืนนะครับก็ไม่มีลมเลยร้อนนะครับนี่ดูสิคุณกางได้เยอะมากนะครับที่นี่อาจจะมีปัญหาหน่อยเรื่องที่จอดรถนะครับที่จอดรถเนี่ยจะน้อยซะหน่อยมานี่นะครับอย่างที่ผมบอกก็ยังกางได้ไปเรื่อยๆตามที่เห็นเลยครับดูสิคนกลางกันเยอะแยะนะครับแล้วก็ไม่ใช่สุดแค่ตรงนี้แล้วก็หมดนะครับหลังตึกนั่นน่ะก็ยังกางได้อีกเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วก็อันนี้เราก็เดินมาถึงห้องน้ำอีกอันนึงพอดีเลยนะครับก็คือเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำนะครับด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชายก็จะอยู่ด้านหลังนี่มาดูตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีหาดเช่นกันนะครับก็คือเนี่ยจะเป็นอารมณ์เนี้ยแล้วก็พอไปทางนู้นก็จะเป็นส่วนของคอนโดหรืออะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามองย้อนไปทางด้านนี้นะครับก็คือเราเดินมาจากทางนี้เลยเราไปดูห้องน้ำกันนี่นะครับห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยสะอาดนะครับนี่ห้องอาบน้ำนะครับผมเปิดน้ำให้ดูน้ำแรงสะใจจอร์จมากนะครับห้องน้ำบริเวณนี้จะดีมากๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นโซนแบบที่มีคนมาเยอะนะครับถ้าดูเนี่ยก็มีห้องอาบน้ำ1 2 3แล้วก็มีห้องสุขา3สุขาก็สะอาดมากๆนะครับคือร้านที่นี่โอเคคุณผมจำได้ว่ามันมีห้องน้ำตรงนี้ด้วยนะแต่ไม่รู้อันนี้เขาไม่เขียนว่าห้องน้ำของอะไรเนี่ยผมเพิ่งเดินเข้ามานี่มีห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงด้านนี้ด้วยนะครับก็คือห้องน้ำเนี่ยก็มีเตรียมไว้ให้ค่อนข้างเยอะเอาจริงๆแล้วแต่คนที่นี่ก็เยอะมากนะครับถ้าถามว่าห้องน้ำเพียงพอหรือเปล่าผมว่าแบบเกือบไม่พอเกือบไม่พอที่นี่นะครับจองไม่ได้ด้วยนะครับก็คือเป็นแบบว่ามาแล้วก็เข้ามาจับจองที่กันเองเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่แบบคิดอะไรไม่ออกไม่ได้วางแผนที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับเพราะว่าไม่ต้องคิดเยอะนะครับมาแล้วมากางได้เลยแต่อย่างผมเนี่ยชอบจองนะครับเพราะฉะนั้นของผมก็คืออาศัยว่ามาเช้าเขาให้เริ่มเข้ามากางตอน8 โมงผมมาถึงแต่7 โมงครึ่งแล้วก็รีบเข้ามาหาที่ก่อนนะครับเสาร์เนี่ยผมว่าวันนี้คนน่าจะเยอะมหาศาลเลยแหละเพราะว่าช่วงนี้ยังอากาศดีนะครับอันนี้ยังเป็นเดือนมกราคมอยู่นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวลานอันนี้ก็กำลังเดินกลับไปของผมเนี่ยอยู่ด้านในสุดนู่นเลยแต่ว่าผมชอบตรงนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันส่วนตัวดีก็ประมาณนี้ครับ Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of the sky. And now there's something in the air and a sparkly shimmer.
เดี๋ยวนะ จะมีมันเข้าไม่ได้แล้ว ก็ได้ก็เดี๋ยวเรากินแล้วก็อัดเข้าไปสวัสดีเช้าวันที่2การเดินทางนะครับก็มาสรุปกันนะครับสำหรับร้านนี้นะครับสวนวังแก้วจังหวัดระยองอย่างแรกที่ต้องพูดเลยนะครับก็คือนี่เป็นครั้งที่3ที่ผมมาที่นี่แล้วนะครับเพราะว่าผมชอบที่นี่มากถ้าลานกลางเต็นท์ริมทะเลนะครับใกล้กรุงเทพที่ดีที่สุดที่นี่แน่นอนครับที่1เลยครับสำหรับผมนะครับจะมีอีกที่หนึ่งนะครับที่ใกล้กรุงเทพที่เคยรีวิวไปก็คือบีชแคมป์แต่อันนั้นน่ะน้ำสวยน้ำใสสู้ที่นี่ไม่ได้แน่นอนครับแล้วก็ไม่ร่มรื่นด้วยที่นี่คือร่มรื่นนะครับทรายสวยน้ำใสนะครับเล่นได้ดีครบใช้แอร์ได้คือครบทุกอย่างนะครับข้อเสียเดียวที่มีเลยนะครับก็คือห้องน้ำน้อยเกินไปนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดมากลางบริเวณด้านในตรงนี้นะครับก็คือมีห้องน้ำชาย1ห้องน้ำหญิง1ผู้ชายเนี่ยจะโชคดีกว่านะครับเพราะผู้ชายเนี่ยจะมีโถฉี่2อันเพราะฉะนั้นเท่ากับมี3อันก็มีโถฉี่2แล้วก็มีห้องสุขาไว้ถ่ายหนัก1นะครับผู้หญิงเนี่ยคือมีห้องส้วม1เลยนะครับแล้วก็มีห้องอาบน้ำคนละ2ห้องก็คือผู้ชาย2ผู้หญิง2นะครับลานมักจะคนเยอะนะครับถ้ามาเป็นวันเสาร์ก็คือช่วงวันหยุดวีคเอนด์นะครับคนเยอะแน่นอนเพราะว่าที่เนี่ยมันดีมากจริงๆนะครับค่าเข้าคนละ200บาทใช้แอร์คนละ200บาทเด็กต่ำกว่า5ขวบฟรีนะครับเกินมาก็คิด200บาทเช่นเดียวกันนะครับที่นี่ไม่รับจองนะครับเป็น walk in เท่านั้นถ้าเกิดจุดที่ผมกางเนี่ยจะมีต้นไม้อยู่ข้างๆที่ผมเคยมาถ้าเพื่อนๆท่านไหนเคยดูนะครับก็อันนั้นเนี่ยต้นนี้นะครับหลายๆคนถามว่าจะเป็นสีเหลืองสวยอย่างนั้นเมื่อไหร่ก็คือเป็นช่วงเดือนตุลานะครับกลางเดือนตุลาปลายไปถึงเกือบพฤศจิกาอะไรทำนองนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับลานสวยงามตามท้องเรื่องเด็กๆเล่นน้ำได้อย่างสนุกข้อเสียเดียวที่ผมบอกเลยก็คือที่นี่นะครับนั่นแหละครับคือห้องน้ำไม่ใช่ว่าไม่สะอาดหรืออะไรนะครับก็ธรรมดามันน้อยนะครับแต่ว่าถ้ากลางอยู่ต้นๆน่ะก็เยอะนะถ้าเข้ามาในแต่ต้นๆก็คนเยอะเช่นเดียวกันผมว่าก็
แต่ก็มีอย่างน้อยก็ยังมีมากกว่าตรงด้านในครับนี่เลยอะมีแล้วที่จริงร้านนี้ประทับใจมากนะครับบ้านผมจริงๆชอบมากลางริมทะเลนะครับอันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในที่ที่แบบชอบมากๆโดยเฉพาะริมทะเลตอนกลางคืนเนี่ยมันไม่ค่อยมีลมนะครับที่ไหนใช้แอร์ได้ก็ดีหรืออย่างน้อยใช้พัดลมได้ก็ยังดีอ่ะใครมีคำถามนะครับดรอปไว้ในคอมเมนต์แล้วผมรีบเข้ามาตอบให้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ